Assalamu alaikum everyone. Samir did a reaction back with other reaction, and I am so tired. I need to sleep. It is like night here so much, and my name is Samir from Algeria, North Africa, to Morocco and Tunisia. I do reaction, and you can smash the button if you like. That's up to you. And yeah, the depression, Samir, and everything. You know the story, yeah? You know the story. So coming back with this reaction, the king and the queen are amazed by their genius as they apply our plan to the most challenging airport in the world. Wow. Oh my god. This is really okay. This is okay. I need to start right now, okay? I am going, yeah. 3, 2, 1. It's coming out right now, and let's start. Let's go right now, like right now. เช้าวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 เมษายนตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้จะเป็นการกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจากการมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันในความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาและสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองรวมทั้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติเมืองพาโรสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเฝ้ารับเสด็จและถวายผ้าแพรคล้องพระหัตถ์แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามธรรมเนียมท้องถิ่นในการรับเสด็จผ้าแพรสีขาวทำจากผ้าไหมที่เรียกว่าคาดาในภาษาสงขลาใช้มอบให้กับแขกสำคัญในพิธีกรรมทางศาสนาและแขกสำคัญผู้มาเยือนผ้าแพรสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาดีจากผู้ให้ไปอย่างผู้รับเสร็จแล้วทรงพระราชดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเทนเดอร์ทังเสด็จขึ้นพระพลาที่ประทับทอดพระเนตรวิดิทัศน์ความเป็นมาของโครงการฝึกอบรมเกียวซุงและโครงการจิตอาสาเดซุงการแสดงกระบวนพาเหรดโดยสมาชิกโครงการจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลโดยคณะบรรพชิตภูฏานสมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมเพมาโกะทิมพูซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับวันที่ 25 เมษายนในตอนค่ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับเพมาโกะทิมพูไปยังพระราชวังเดเชนโชลิงกรุงทิมพูในงานถวายพระกรยาหารค่ำอย่างเป็นทางการซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานจัดถวาย
Wow. The king looked like tired, you know. Wow. The king, it is it is like he serve, how to say, I forgot, like what people need in Thailand, they have it because of the king. And the king never like you know, like going like this or like this or like this. No, it's like hot. All it is same to him, and helping, care, protecting, and it's amazing, you know. Look, to respect so much. Taking picture, people like around. So amazing now, so amazing, and wow. Wow. Oh my God. ทีนี้เพจ Army Military Force ได้เผยแพร่คลิปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งแบบ Boeing 737-800 ทะเบียน HS HMK ด้วยพระองค์เองลงจอดณท่าอากาศยานนานาชาติพาโรกรุงทิมพูราชอาณาจักรภูฏานสำหรับท่าอากาศยานนานาชาติพาโร
เป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่ท้าทายในการลงจอดที่สุดในโลกกระดาษเพจดังอย่างปราดสามสีได้โพสต์ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจระบุว่าภายใต้ท้องฟ้ากลางขุนเขาณหุบเขาพาโรประเทศภูฏานปรากฏภาพประวัติศาสตร์เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่1และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วยนำเครื่องบินพระที่นั่งทรงนำเสด็จสู่ราชอาณาจักรภูฏานท่าอากาศยานนานาชาติเมืองพาโรหนึ่งในสนามบินที่ยากที่สุดในโลกด้วยระดับความสูง 2,235 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลและโอบล้อมด้วยภูเขาสูงกว่า 5,500 เมตรบินไม่ใช่แค่ถึงจุดหมายแต่พาเกียรติภูมิของแผ่นดินไปถึงด้วยรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญรู้หรือไม่สนามบินพาโรประเทศภูฏานคือหนึ่งในสนามบินที่แลนดิ้งยากที่สุดในโลกเพราะตั้งอยู่กลางหุบเขาสูงระดับ 5,500 เมตรล้อมรอบด้วยภูมิประเทศชันและคดเคี้ยวที่สำคัญไม่มีระบบนำร่องอัตโนมัตินักบินต้องใช้สายตาบังคับเองทุกลำและมีนักบินเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่นี่ได้แต่รู้ไหมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงนำเครื่องบินพระที่นั่งลงจอดที่สนามบินนี้ได้ด้วยพระองค์เองสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถและพระสติอันมั่นคงสมกับเป็นผู้นำของประเทศไทยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าพระราชภารกิจด้านการทูตหากแต่คือภาพสะท้อนของพระวิริยะพระบารมีและพระราชจริยวัตรอันงดงามของสองพระองค์ที่ประทับในใจทั้งประชาชนไทยและภูฏานตราบนานเท่านาน Thank you for this information. Yeah. Thank you for this information. Vive the King. Vive the King. Standing. Wow. It's first time I will watch like long video about the King. I don't remember I do reaction. I do make reaction, but where, when, and where, I don't know. The planet is so, look at this, like coming so fast to stop so hard, like I need to want someone who drive us so good to drive in this plane, you know. Yeah, you're training and amazing, yeah, amazing. Wow. This was like wow, king, queen, in plans, danger, and sent from information, and there's a lot to take it. So if you love to see more reactions, just smash the button, subscribe to the notification, follow me in Instagram, and see you in next video. Inshallah, with Thailand lovers, I love you. Peace, salam, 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 salam.